บ้างครับมาวันนี้แบบโอเคไหมฮะแฮปปี้ไหมฮะ แฮปปี้ครับผมเพราะว่าเราได้มารวมตัวกันนะครับ แล้ เพื่ ว อ ชอบ สักการะดำหัวนะครับ แล้วชอบอะไรมากที่สุดครับของสะพานชอแลที่นี่ครับ น้ำใสครับ น้ำใสนะฮะ ใจจริงครับ ถ้า เก็บทรงไม่ได้